สวัสดีครับพบกับผมสีเมืองชาแนลครับทุกความสำเร็จเริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอครับตอนนี้เราอยู่ในโหมดของมือใหม่หัดสร้างครับซึ่งในโหมดนี้ครับผมอยากจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องโปรเจกต์การสร้างบ้านสไตล์นอร์ดิกของผมซึ่งทำที่ต่างจังหวัดผลจะเป็นยังไงแล้วลองไปติดตามดูด้วยกันเลยครับซึ่งที่มาที่ไปของเรื่องก็คือผมมีที่อยู่ต่างจังหวัดประมาณ 1.5 ไร่นะครับและมีแผนที่จะลองทำธุรกิจเกี่ยวกับการเปิดร้านกาแฟมินิมาร์ทร้านอาหารรีสอร์ทเล็กๆประมาณนี้นะครับหนึ่งในนั้นก็จะมีบ้านพักด้วยซึ่งก็จะเป็นทรงสไตล์นอร์ดิกอย่างที่ผมได้เกริ่นแจ้งไว้ข้างต้นนะครับสำหรับบ้านสไตล์นอร์ดิกนี้ก็จะมีต้นกำเนิดมาจากทางยุโรปแถวสแกนดิเนเวียนนะครับก็ได้แก่ประเทศไอร์แลนด์ฟินแลนด์สวีเดนนอร์เวย์และเดนมาร์กซึ่งก็เป็นเขตเมืองหนาวซึ่งรูปทรงบ้านก็จะเป็นลักษณะหลังคาทรงจั่วไม่มีชายคาเพราะเขาเอาไว้รองรับหิมะที่ตกลงมาไม่ให้ค้างบนหลังคานะครับแล้วก็ติดช่องแสงให้เยอะเพื่อให้รับแสงแดดให้ได้เต็มที่แต่สำหรับเมืองไทยบ้านเราก็เป็นเขตเมืองร้อนนะครับบ้านที่นิยมสร้างกันก็จะเป็นทรงสไตล์โมเดิร์นทรงปั้นหยาทรงจั่วที่มีชายคาเนื่องจากว่าเอาไว้สำหรับใช้กันแดดกันฝนนะครับแต่บ้านทรงสไตล์นอร์ดิกเนี่ยทางบ้านเราจะไม่ค่อยนิยมสร้างกันเนื่องจากว่ามันเป็นบ้านที่ไม่มีชายคานะครับทำให้มีความกังวลในเรื่องของแสงแดดแล้วก็ฝนที่มากระทบนะครับแต่เนื่องจากว่าผมค่อนข้างชอบแล้วก็หลงไหลบ้านสไตล์นี้ก็เลยมีความคิดที่อยากจะออกแบบแล้วก็สร้างบ้านให้เป็นสไตล์นอร์ดิกให้มีรูปแบบดังภาพนี้นะครับโดยมีคอนเซปต์ก็คือผมจะทำการออกแบบเองซื้อของเองคุมงานเองจะจ่ายเฉพาะค่าช่างอย่างเดียวนะครับเหตุผลก็คือว่าผมต้องการที่จะลดค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างเพราะถ้าเกิดผมจ้างบริษัทรับทำบ้านทำให้เนี่ยก็คงคิดว่าคงจะใช้เงินเยอะพอสมควรเลยครับโดยผมได้วางขั้นตอนการทำงานออกเป็น10ขั้นตอนดังนี้นะครับ 1. งานออกแบบวางผัง 2. งานฐานราก 3. งานโครงสร้างโครงข้าว 4. งานมุงหลังคาผนังด้านนอกพื้นชั้น 2 5. งานฝ้าเพดานผนังด้านในบันได 6. งานพื้นกระเบื้องยาง 7. งานกระจกวงกบประตูหน้าต่าง 8. งานระบบไฟฟ้า 9. งานห้องน้ำสุขภัณฑ์และ 10. งานทาสีตกแต่งซิงค์ล้างนะครับซึ่งผมเองก็จะนำเสนอคลิปในแต่ละ EP ไปเรื่อยๆจนกว่าจะสร้างบ้านจนแล้วเสร็จนะครับก็ยังไงอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็จะเป็น EP 1ในเรื่องของการออกแบบวางผังซึ่งผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองไปดูพร้อมกันในคลิปเลยครับครับสำหรับผัง Layout โปรเจกต์ที่ผมวางไว้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอยู่ในพื้นที่ 1.5 ไร่ก็จะมีทางเข้าตรงนี้ครับมีระยะอยู่ที่ 20 เมตรครับแล้วก็เข้าไปก็จะเป็นพื้นที่ลานจอดรถปูด้วยหินคลุกนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านสไตล์นอร์ดิกของผมนะครับขนาด 12 คูณ 9.5 เมตรตรงนี้ก็จะเป็นมินิมาร์ทครับขนาด 8 คูณ 8 เมตรแล้วก็ข้างหน้านี้ครับก็จะเป็นร้านกาแฟครับขนาด 10 คูณ 7.5 เมตรตรงจุดนี้ก็จะเป็นศูนย์อาหารนะครับขนาด 8 คูณ 8 เมตรแล้วก็จะมีห้องน้ำเล็กๆขนาด 5.4 คูณ 5.4 เมตรตรงนี้นะครับส่วนตรงด้านหลังเนี่ยผมก็วางแผนไว้ว่าจะทำรีสอร์ทเล็กๆสัก9 หลังนะครับตรงจุดนี้ก็จะเป็นห้องควบคุมไฟแล้วก็น้ำบาดาลนะครับซึ่งเลเยอร์คร่าวๆผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นพื้นที่ต่างจังหวัดที่ผมมาดำเนินการนะครับก็เดี๋ยวเราจะดูด้วยกันว่าวิธีการที่จะทำนะครับแบบง่ายๆที่ไม่ต้องใช้เงินมากเนี่ยผมมีวิธีการยังไงซึ่งโดยหลักแล้วผมจะออกแบบเองทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่จริงนะครับในส่วนของก่อนคลิปที่แล้วนะครับเรามีการคุยกันเรื่องของเลเยอร์นะครับว่าในส่วนของพื้นที่ก็จะเป็นไปตามนี้นะครับตรงจุดนี้ก็จะเป็นป้ายบอกโปรเจกต์ของผมนะครับเป็นทางคาเฟ่นะครับแล้วก็ตรงนั้นครับที่เราดูกันก็จะเป็นบ้านพักนะครับสไตล์นอร์ดิกที่เราวางแผนไว้นะครับแล้วก็จะเป็นร้านค้าตรงนี้นะครับก็จะมีคาเฟ่ร้านกาแฟของผมตรงนี้นะครับแล้วก็จะเป็นร้านร้านกับข้าวนะครับก็จะเป็นห้องน้ำตรงนู้นนะครับส่วนข้างหลังก็ที่วางไว้ก็จะอาจจะเป็นในส่วนของรีสอร์ทที่มองไว้นะครับจุดนู้นก็จะเป็นยูทิลิตี้ของผมนะครับน้ำบาดาลจุดน้ำบาดาลแล้วก็ในส่วนของไฟระบบไฟนะครับครับอันนี้ก็เป็นตัว layout
บ้านสไตล์นอร์ดิกของผมนะครับซึ่งผมได้มีการออกแบบเองนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าผมไม่ใช่สถาปนิกหรือว่าช่างมืออาชีพนะครับก็หาความรู้จาก YouTube หรือว่าสอบถามผู้รู้หลายๆท่านนะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าข้อมูลที่ออกแบบไปเนี่ยมันจะถูกต้อง 100% หรือเปล่านะครับก็ยังไงก็อยากให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางนะครับหรือว่าถ้ามีข้อคอมเมนต์นำเสนอแนะตรงไหนก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะครับครับในส่วนของตัวบ้านตัวอย่างที่ผมนำมาเป็นไกด์ไลน์ในการออกแบบก็จะเป็นทรงนี้นะครับก็จะมีการระบุดีเทลคร่าวๆหลักๆไว้ก็หลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับอย่างยกตัวอย่างบ้านต้องการที่ขนาด6 คูณ 7.5 เมตรอย่างเงี้ยครับสูง3 เมตรแล้วก็ในส่วนของโรงจอดรถอย่างเงี้ยครับ6 คูณ 6 เมตรนะครับหรือว่าในส่วนของหลังคานะครับต้องการที่เป็นหลังคารอนมาตรฐาน750สีดำด้านเนี่ยครับผนังด้านนอกก็เป็นรอนผนัง820สีดำด้านเช่นเดียวกันนะครับหรือในส่วนของฝ้าเพดานต้องการใช้นะครับสมาร์ทบอร์ดสีขาว4 มิลลิเมตรส่วนกุผนังด้านข้างก็ใช้สมาร์ทบอร์ด8 มิลลิเมตรประมาณนี้นะครับซึ่งในส่วนของตัวแบบเนี่ยบอกตรงเลยว่าผมใช้ Excel ในการทำนะครับก็คือเอามาเขียนต่อกันง่ายๆนี่แหละนะครับเพื่อที่จะได้คำนวณเป็นในส่วนของวัสดุค่าใช้จ่ายนะครับง่ายๆนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เป็นสถาปนิกที่จะเขียนแบบได้อย่างนั้นโดยตรงนะครับครับเดี๋ยวก็มาเริ่มที่ออกแบบด้านหน้าก่อนนะครับตัวบ้านก็ที่เห็นก็จะเป็นทรงนี้นะครับก็ขนาดความกว้างของบ้านก็คือ6 เมตรนะครับโรงจอดรถ6 เมตรนะครับชั้นแรกนี่ก็สูงที่3 เมตรนะครับส่วนชั้นที่2เนี่ยหรือชั้นใต้หลังคาเนี่ยก็คือที่ผมเรียกเนี่ยก็คือสูง 1.5 เมตรนะครับในส่วนของตัวหลังคาเนี่ยก็สูงประมาณ 2.5 เมตรจากการคำนวณที่40 องศานะครับก็รวมทั้งหมดก็ประมาณ7 เมตรตรงนี้ก็เป็นจุดของโรงจอดรถนะครับถ้าดูตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีประตูทางเข้าตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็จะมีชั้น2ในห้องกระจกทั้งหมดเลยตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้าที่ผมปิดตัวบอร์ดผนังลายเซียนไว้นะครับแล้วก็ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับตรงจุดลงจอดรถเราก็จะมีพื้นที่จอดรถตรงนี้2 คันในส่วนของเลเยอร์ด้านหลังนะครับก็จะเป็นทรงนี้นะครับก็จะมีตัวบ้านเช่นเดียวกันนะครับขนาดความกว้างอยู่ที่6 เมตรนะครับแล้วก็มีโรงจอดรถนะครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดของห้องน้ำนะครับซึ่งในส่วนของตรงนี้ก็จะมีการคำนวณองศานะครับของตัวหลังคานะครับอยู่ที่40 องศาผมก็ใช้หลักของตรีโกณมิติในการคำนวณนะครับก็ได้ระยะตรงนี้อยู่ที่ 2.5 เมตรแล้วก็ตรงตัวหลังคาตรงนี้ที่คำนวณตัวเหล็กจันทันเนี่ยก็อยู่ที่ 3.9 เมตรนะครับบางท่านก็อาจจะใช้หลักของพิทาโกรัสก็ได้นะครับในส่วนของตรงจุดนี้ก็จะมีเพิ่มเรื่องวงกบหน้าต่างเข้ามานะครับผมก็จะใช้หน้าต่างกระจกแบบ1 บานมีมุ้งลวดที่60 คูณ 110 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ในส่วนของจุดนี้ก็เป็นผนังนะครับผนังด้านข้างเนี่ยก็จะใช้เมทัลชีทนะครับรอนผนัง820สีดำด้านนะครับรอบทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีดีเทลในเรื่องของพัดลมดูดอากาศตรงห้องครัวแล้วก็ตัวห้องน้ำอยู่ตรงจุดนี้ด้วยนะครับถัดมาครับก็จะเป็นในส่วนของด้านข้างนะครับก็ถ้าดูตรงนี้ก็จะเดินเข้ามาตรงจุดนี้นะครับตรงจุดของโรงจอดรถนะครับว่าเข้ามาฝั่งนี้นะครับแล้วก็เข้ามาข้างในนะครับก็ตรงนี้ก็จะเห็นเซกชันของตัวปั้นลมนะครับก็จะมีเสี้ยวออกมาตรงนี้นะครับก็จะเป็นเสาออกมาก็จะมุงด้วยเมทัลชีทนะครับสีดำด้านรอนผนังนะครับ820นะครับตรงจุดนี้ก็จะมีเลเยอร์ของตัวหน้าต่างนะครับกระจกมุ้งลวดนะครับขนาด60 คูณ 110 เซนติเมตรเช่นเดียวกันนะเขาก็จะติดวางตำแหน่งตรงนี้นะครับ4 จุดแล้วจะมีตัวหน้าต่างบานกระทุ้ง50 คูณ 80 เซนติเมตรตรงจุดนี้นะครับรวมไปถึงตัวติดที่ตรงห้องน้ำด้วยเช่นเดียวกันนะครับถัดมาเป็นเลเยอร์ด้านข้างด้านขวานะครับเมื่อกี้ของด้านซ้ายนะครับก็จะออกเป็นทรงนี้นะครับก็จะปิดในส่วนของเมทัลชีททั้งหมดนะครับก็จะมีในส่วนของหน้าต่างนะครับให้เห็นเหมือนกันก็คือใช้หน้าต่างขนาด1 บานบวก
บานกระจก1บานบวกมุ้งลวดนะครับขนาด60คูณ110เซนติเมตรนะครับก็จะเห็นเลเยอร์บันไดอยู่ตรงนี้นะครับเข้าไปแล้วก็จะมีช่องแสงอยู่ตรงนี้ช่องหนึ่งขนาด40คูณ100เซนติเมตรนะครับถัดมาครับก็จะเป็นในส่วนของโครงสร้างงานฐานรากนะครับก็ถ้าดูรูปทรงตามนี้ก็จะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับก็จะมีส่วนของตัวบ้านนะครับ6เมตรคูณ 7.5 เมตรแล้วก็ในส่วนของโรงจอดรถนะครับก็คือ6เมตรคูณ 7.5 เมตรเช่นเดียวกันนะครับเสาที่ตั้งเนี่ยก็จะมีการเทตอหม้อขึ้นมานะครับในตัวบ้านเนี่ยทั้งหมดบวกกับห้องน้ำเนี่ยทั้งหมด19ต้นบวกกับตัวโรงจอดรถด้วย4ต้นก็จะเป็นทั้งหมด21ต้นนะครับในส่วนของตัวเสานะครับตอหม้อเนี่ยก็คือใช้เป็นฐานแผ่ฟุตติ้งนะครับขึ้นมานะครับสูงอยู่ที่0.8 เมตรนะครับขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็วางเบสเพจข้างบนนะครับแล้วก็ต่อเสาเหล็กขึ้นมานะครับตัวเสาเหล็กเนี่ยผมก็จะใช้ขนาดอยู่ที่5คูณ5หนา 2.5 มิลลิเมตรนะครับก็มีการต่อขึ้นมาในแต่ละจุดนะครับรวมไปถึงตัวจุดของปั้นลมด้วยตรงจุดนี้นะครับใช้เสาหน้า5ทั้งหมดเช่นเดียวกันนะครับหนา 2.5 มิลลิเมตรแล้วก็ตัวโรงจอดรถด้วยนะครับเพื่อที่จะต่อขึ้นมาเป็นโครงสร้างของชั้น2แล้วก็ของหลังคานะครับในส่วนของ C-PAD ที่มีการปูไว้ก็ใช้คอนกรีต C180 นะครับหนา10เซนติเมตรทั้ง2ส่วนทั้งตัวบ้านแล้วก็ตัวโรงจอดรถนะครับถัดมาก็จะเป็นเลเยอร์ของตัวชั้นล่างนะครับก็ถ้าดูตรงนี้ก็จะเห็นว่าเซกชันได้เห็นในเรื่องของดีเทลข้างในนะครับก็จะเดินเข้ามาตรงจุดนี้จุดระเบียงตรงนี้ครับก็เข้ามาข้างในนะครับก็จะมีห้องนอนอยู่1ห้องตรงนี้นะครับห้องครัวตรงนี้ห้องน้ำตรงนี้นะครับจุดของโซนบันไดก็คืออยู่ตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นลานจอดรถ2คันนะครับก็จะมีรายละเอียดที่ผมเขียนค่อนข้างจะลกนิดนึงนะครับเพราะว่าเขียนให้ตัวเองเข้าใจด้วยว่าจุดนี้มันคืออะไรอย่างเงี้ยอย่างยกตัวอย่างจุดนี้ผมก็ชี้มาบอกว่ามันเป็นผมใช้ประตูเลื่อนกระจก200คูณ205เซนติเมตรจุดนี้นี่ครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของหน้าต่างกระจก1บานนะครับบวกมุ้งลวดขนาด60คูณ110เซนติเมตรเนี่ยครับก็จะชี้แยงไปให้เห็นนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ช่างไม่ใช่สถาปนิกหรือช่างมืออาชีพนะครับก็จะเขียนง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับเพื่อตัวเองจะได้ไปคำนวณถูกนะครับก็จะบอกว่าตรงนี้คืออะไรเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งอย่างเงี้ยครับ50คูณ80เซนติเมตรนะครับถังแซกผมก็จะวางอยู่ตรงนี้นะอะไรประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นจุดของบันไดนะครับครับถัดมาก็จะเป็นเลเยอร์ของด้านบนชั้น2นะครับอันนี้ก็จะเป็นในของพื้นชั้น2นะครับก็จะเห็นว่าเราขึ้นบันไดมาตรงนี้ใช่ไหมครับก็จะมาเจอตรงนี้ผมก็มองว่าใช้เป็นห้องพระนะครับก็ไม่รู้จะเปลี่ยนเป็นห้องน้ำหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวขอพี่หน้าอีกทีนึงนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีห้องนอน2 3แล้วก็ห้องนอน4ห้องนอนใหญ่ตรงนี้นะครับก็จะมีรายละเอียดในเรื่องของตัวพื้นนะครับตรงนี้ก็จะใช้การปูเป็นเชื้อราบอร์ดนะครับหนาอยู่ที่20มิลลิเมตรแล้วก็จะมีกระเบื้องยางปูทับนะครับที่มีการออกแบบไว้นะครับอันนี้ก็จะมีเซกชันในเรื่องของช่องแสงตรงนี้ครับ40คูณ100เซนติเมตรนะครับก็จะมีในเรื่องของตัวหน้าต่างกระจก1บานบวกมุ้งลวดนะครับขนาด60คูณ110เซนติเมตรเช่นเดียวกันก็จะมีเลเยอร์ชี้บอกนะครับว่าอยู่ตรงจุดนี้นะประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นกระจกทั้งหมดที่ติดไว้เพื่อให้เข้ากับทรงของสไตล์นอร์ดิกนะครับถัดมาครับก็จะเป็นในส่วนของตัวโครงสร้างชั้น2นะครับก็คือพื้นชั้น2นี่แหละนะครับก็ถ้าดูตามนี้ก็จะเห็นว่างงนิดนึงนะครับมันค่อนข้างเยอะเส้นเยอะนะครับก็เข้าใจอย่างนี้แล้วกันว่าถ้าเป็นสีแดงนะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวอาเสชั้น2ครับผมหรือว่าขื่อนะครับที่ผมเข้าใจนะครับก็จะเป็นสีแดงอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีสีน้ำเงินนะครับก็จะเป็นตัวคานหลักคานรองนะครับคานหลักคานถักนะครับแล้วก็ในส่วนของสีดำนี้ก็จะเป็นฝั่งโรงจอดรถก็จะเป็นผนังกั้นโครงกั้นนะครับในส่วนของตัวสีแดงเนี่ยการยึดของตัวนี้นะครับรัดคอเสาหรือว่าอาเสชั้น2นี่ผมคุณที่ผมใช้เรียกเนี่ยครับก็จะใช้เหล็ก4คูณ4หนา 2.3 มิลลิเมตรนะครับก็คือยึดในแต่ละเสาแต่ละต้นเลยนะครับแต่ละจุดนะครับแล้วก็ในส่วนของสีน้ำเงินตรงนี้ครับผ
ผมก็จะบอกว่ามันเป็นคานถักแนวยาวนะครับผมใช้เหล็ก4คูณ2หนา 1.5 นะครับมิลลิเมตรระยะห่างอยู่ที่1เมตรนะครับตรงจุดนี้แล้วก็ด้านขวางตรงนี้นะครับผมก็จะใช้ผมเรียกว่าคานถักแนวขวางนะครับผมก็ใช้เหล็ก4คูณ2หนา 1.5 มิลลิเมตรนะครับระยะห่างอยู่ที่ 0.6 มิลลิเมตรเพราะว่าผมวางแผนที่จะปูแผ่นเชอร่าบอร์ดนะครับมันอยู่ที่ขนาดซึ่งแผ่นปูเนี่ยแผ่นพื้นปูเนี่ยมันจะอยู่ที่ 1.2 คูณ 2.4 เมตรนะครับนั้นระยะในการวางของตรงนี้นะครับจะต้องรับกับการต่อของตัวขอบแผ่นเชอร่าบอร์ดด้วยนะครับก็มีการมาตรงจุดนี้นะครับในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กสำหรับกั้นโรงจอดรถนะครับก็คือใช้เหล็ก3คูณนิ้วครึ่งนะครับหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับก็จะมีการวางไว้ว่าจะมีการเชื่อมต่อตรงนี้นะครับโครงสร้างหลักๆของบ้านนอร์ดิกของผมก็จะใช้โครงสร้างเหล็กนะครับในการทำเป็นการต่อขึ้นมาซึ่งใช้หลักของการเชื่อมนะครับจะเป็นส่วนใหญ่ครับไอ้จุดที่เขียวนี้ก็คือจะเป็นเสาตั้งขึ้นมาเพื่อกั้นห้องนะครับก็จะตั้งขึ้นมา2จุดนะครับก็จะใช้เหล็ก4คูณ4หนา 2.3 นะครับก็ตั้งขึ้นมาตรงจุดนี้เพื่อไปรับกับตัวจุดของหลังคานะครับถัดไปครับก็จะเป็นโครงสร้างของหลังคานะครับถ้าดูตรงนี้ก็อาจจะงงนิดนึงนะครับผมก็ใช้การขีดเส้นเอานะครับตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นตัวบ้านนะครับแล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นตัวโรงจอดรถนะครับถ้าเราดูตามนี้ครับผมก็จะต่อเสาขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับก็จะมีในส่วนของตุกนะครับอาเสที่ยึดกับคอเสาชั้น2นะครับก็จะเป็นสีแดงนะครับผมก็จะใช้ตัวเหล็ก4คูณ4นะครับหนา 2.0 มิลลิเมตรนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงจุดนี้นะครับแดงๆจุดนี้นะครับก็จะเป็นอกไก่นะครับผมก็ใช้เหล็กอยู่ที่4คูณ4หนา 2.0 มิลลิเมตรนะครับเพื่อจะรองรับตัวจันทันนะครับตัวจันทันนะครับสีเขียวเราดูตรงนี้นะครับผมก็ใช้เหล็ก4คูณ2หนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับก็ยาวอยู่ที่ 3.9 จากการคำนวณนะครับทีนี้ในส่วนของการเชื่อมเนี่ยก็ต้องเน้นย้ำเลยครับว่าต้องเชื่อมด้านในอาเสนะครับเพราะว่าบ้านสไตล์นอร์ดิกเนี่ยมันจะไม่มีตัวหลังคาที่ยื่นออกไปนะครับหรือว่าชายคานะครับฉะนั้นการเชื่อมนี้ต้องระวังมากนะครับต้องอธิบายช่างให้เข้าใจตรงจุดนี้เลยนะครับในส่วนของจันทันนะครับอันนี้ผมก็ใช้ระยะห่างอยู่ที่ 1.2 เมตรนะครับในแต่ละจุดในส่วนถัดมาก็จะเป็นแปรครับแปรนี่ก็ผมก็จะใช้อยู่ที่เหล็กอยู่ที่2คูณ1หนา 1.2 มิลลิเมตรระยะห่าง 0.8 เมตรนะครับตรงนี้ก็จะ2ฝั่งนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของโซนโรงจอดรถนะครับก็จะออกมาทรงนี้ผมก็จะยึดนะครับใช้ตัวเหล็กจันทันตรงสีแดงตัวนี้ครับยื่นมานะครับมารับกับเสาตรงจุดนี้ก็ผมจะใช้เหล็ก4คูณ4หนา 2.0 มิลลิเมตรเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวจันทันรองนะครับก็จะใช้เหล็ก4คูณ2นะครับหนา 1.2 มิลลิเมตรระยะห่างของจันทันโรงจอดรถเนี่ยอยู่ที่ 1.5 เมตรนะครับก็ให้ห่างหน่อยเพราะว่าไม่ได้มีอะไรมารองรับมากนะครับประหยัดด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวตรงนี้นะครับตรงจุดนี้ตรงจุดของรองเสาตรงนี้ครับอาเสตรงนี้ผมจะใช้พิเศษหน่อยอยู่ที่ 2.3 เหล็ก4คูณ4หนา 2.3 มิลลิเมตรนะครับเพราะว่าต้องการหนานิดนึงเพราะว่าโรงจอดรถเนี่ย6เมตรนะครับไม่มีเสากลางเลยซึ่งผมกังวลเรื่องความแข็งแรงนะครับก็คือใช้เหล็กใหญ่เลยนะครับในการรองจุดนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแปรนะครับแปรของโรงจอดรถก็จะใช้เหล็ก2คูณ1หนา 1.2 มิลลิเมตรเช่นเดียวกันนะครับระยะห่าง 0.8 เมตรนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของดีเทลของตัวโครงสร้างของหลังคานะครับครับถัดมาก็จะเป็นโครงสร้างของตัวบันไดนะครับซึ่งผมก็ได้มีการออกแบบคร่าวๆประมาณนี้นะครับก็คิดคำนวณอยู่พอสมควรอยู่นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างคำนวณยากนะครับซึ่งที่ผมตั้งใจไว้คือผมต้องการให้มันมีทั้งหมด11ขั้นนะครับก็ตรงนี้ก็จะขั้นแรกนะครับก็จะขึ้นมา1ขั้นมีชานพัก1ชั้น1ขั้นตรงนี้นะครับแล้วก็จะเดินขึ้นมา
ตรงนี้นะครับหักข้อซ้ายมาก็จะมีทั้งหมด7ขั้นนะครับก็จะมีชานพักตรงนี้นะครับแล้วก็มีขึ้นมาชั้น2เนี่ยนะครับอีก3ขั้นแล้วก็มาตรงพื้นชั้น2ตรงนี้นะครับรวมทั้งหมดก็จะมี11ขั้นแล้วก็2ชานพักนะครับทรงๆก็จะตามนี้เลยนะครับซึ่งความยากของมันก็คือมันต้องมีการมาคำนวณนะครับเดี๋ยวก่อนไปคำนวณเนี่ยอธิบายตัวเหล็กก่อนเหล็กที่ผมใช้นะครับผมก็จะใช้เสาตั้งตรงนี้ครับใช้ทั้งหมด4ต้นนะครับตั้งตรงจุดตรงนี้ก็จะใช้เหล็ก4คูณ4นะครับหนา 2.0 มิลลิเมตรนะครับเพราะว่าต้องการรับน้ำหนักนะครับพอสมควรอยู่นะครับแล้วก็โครงนะครับโครงบันไดตรงนี้ก็จะใช้เหล็ก4คูณ2นะครับหนา 1.5 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวชานพักด้วยนะครับก็จะใช้เหล็ก4คูณ2หนา 1.5 มิลลิเมตรเช่นเดียวกันนะครับไอตัวลูกตั้งลูกนอนเนี่ยผมก็จะใช้อยู่เหล็กที่2คูณ1หนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับก็ถักอีกทีหน่อยนะครับเพื่อที่จะวางแผ่นพื้นนะครับระยะของบันไดลูกตั้งก็คือ 0.2 นะครับเมตรนะครับแล้วก็ลูกนอนก็คือ 0.25 เมตรอย่างที่เราเข้าใจกันที่ผมศึกษามานะครับก็ใช้ประมาณนี้ทีนี้ในการคำนวณเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะลำบากพอสมควรอยู่นะครับเพราะว่าระยะเนี่ยมันไม่ได้เป๊ะเวลาเราทำนะครับเราต้องวัดจากพื้นขึ้นไปเนี่ยผมก็เลยมาตีเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็ตรงนี้ครับขึ้นมา1ชั้นล่างนะครับขึ้นมาจากพื้น1ชั้นมาตรงชานพักแล้วก็ขึ้นมา7ชั้นนะครับมาตรงชานพักที่2แล้วขึ้นมา3ชั้นแล้วก็ค่อยก้าวขึ้นไปพื้นชั้น2นะครับซึ่งมันจะต้องคำนวณว่าจากระยะทั้งหมดเนี่ยเมื่อเรามาคำนวณใส่กับเหล็กที่เราใช้เนี่ยมันจะต้องมีการตัดที่เท่าไหร่เชื่อมที่เท่าไหร่นะครับก็จะออกมาทรงตามนี้นะครับก็คือจะได้ลูกตั้งอยู่ที่ 0.21 เมตรนะครับแล้วก็ลูกนอนอยู่ที่ 0.25 เมตรนะครับแล้วก็มาคำนวณว่าชั้นจากชั้นบันไดขั้นแรกเนี่ยขึ้นไปชานพักชั้น1เนี่ยจะต้องใช้ที่เท่าไหร่นะครับความสูงชั้น2จากชานพักชั้น1ขึ้นไปที่ชานพักชั้น2ใช้เท่าไหร่นะครับแล้วก็จากชานพักชั้น2ขึ้นไปพื้นชั้น2เนี่ยเท่าไหร่นะครับก็จะมาบวกกันก็จะได้ความยาวทั้งหมดอยู่ที่ 2.94 เมตรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ถ้าเกิดมันไม่ได้ตามระยะเป็นจริงเราก็ไปบาลานซ์เอานะครับในแต่ละจุดนะครับซึ่งตรงนี้ก็มีการออกแบบไว้ประมาณนี้แล้วก็ต้องมาคำนวณเหล็กดูว่าเราต้องใช้เหล็กเท่าไหร่ยังไงนะครับกี่ท่อนนะครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวบันไดนะครับที่ใช้แผ่นพื้นนะครับอยู่ที่25คูณ100เซนติเมตรนะครับหนาอยู่ที่25มิลลิเมตรนะครับก็เป็นมาตรฐานที่เราทำกันนะครับส่วนตัวลูกตั้งตรงนี้ผมก็จะใช้ตัวแผ่นสมาร์ทบอร์ดนะครับหนา8มิลลิเมตรนะครับในการที่จะปิดเดี๋ยวตรงนี้ครับไม่ให้มันมีช่องนะครับครับเมื่อกี้ผมก็ได้อธิบายในเรื่องของตัว layout ออกแบบทั้งหมดไปแล้วนะครับในส่วนของตัวบ้านนะครับทีนี้ผมก็จะมาดูว่าในส่วนของที่ผมออกแบบไปเนี่ยมันจะต้องใช้วัสดุอะไรบ้างค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับซึ่งการคำนวณของผมเนี่ยต้องบอกเลยว่าคำนวณแบบลูกทุ่งมากนะครับก็คือจากตัวแบบนะครับที่มีการออกแบบไว้ก็ต้องมาดูว่าผมต้องใช้เหล็กกี่เส้นนะครับขนาดนี้กี่เส้นนะครับแต่ต้องใช้หน้าต่างกี่บานอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งอย่างยกตัวอย่างเหล็กเนี่ยผมก็จะขีดเป็นเส้นเลยตามระยะนะครับแล้วก็มานับดูว่ามันต้องใช้เหล็กกี่เส้นนะสำหรับจุดนี้นะครับซึ่งก็ค่อนข้างที่จะลูกทุ่งมากแล้วก็ไม่รู้ว่ามันถูกต้องหรือเปล่านะครับแต่ว่าจากที่ผมลองทำดูมันก็เป๊ะเหมือนกันนะครับก็คือเราสามารถรู้ได้เลยว่าเราต้องซื้อเหล็กขนาดนี้กี่เส้นนะครับจะซื้อที่ไหนประมาณนี้ในการออกแบบนะครับก็ไม่ได้มีสูตรในการคำนวณแบบสถาปนิกหรือว่าช่างมืออาชีพโดยตรงนะครับก็เอาแบบบ้านๆอย่างนี้เลยทีนี้พอผมได้ข้อมูลตรงนั้นแล้วผมก็จะมาใส่ในกรอกในช่อง Excel ตรงนี้ครับว่าไอตัวจุดที่ผมจะต้องทำอย่างยกตัวอย่างเนี้ยครับฐานสร้างโครงสร้างฐานรากชั้นล่างเนี่ยมันจะต้องมีรายการอะไรบ้างในการทำนะครับแล้วก็ในส่วนของความยาวที่มีการคำนวณในแบบเท่าไหร่แล้วก็แปลงออกมาว่ามันจะต้องใช้เท่าไหร่
นะครับในการทำสำหรับอุปกรณ์ตรงนั้นนะครับแล้วก็จะมีอุปกรณ์ว่าแล้วผมจะใช้อุปกรณ์อะไรผมก็ต้องไปเช็คในเน็ตในร้านวัสดุหรือว่าผมต้องใช้อะไรในการที่จะมาใช้กับบ้านของผมตรงนี้นะครับเราก็จะมามีการคำนวณในเรื่องของว่าแล้วจากตรงที่เราคำนวณออกมาตรงนี้เป็นพื้นที่ตรงนี้เราจะต้องมาคำนวณในการซื้อของอุปกรณ์ตัวนี้เท่าไหร่นะครับแล้วก็จะต้องซื้อจริงเท่าไหร่อีกล่ะทีนี้นะครับเพราะว่ามันมีจุดนิยมด้วยนะครับหรือว่าเราต้องการที่จะเผื่อเหลือเผื่อขาดนะครับช่างอาจจะทำพลาดอย่างเงี้ยมันสำคัญเราอาจจะต้องสั่งเพิ่มหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับราคาเท่าไหร่นะครับราคารวมเท่าไหร่นะครับคำนวณออกมาอันนี้คือราคาบาทต่อชิ้นนะครับแล้วก็ราคารวมแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับจะซื้อที่ไหนนะครับในส่วนของเนี้ยที่ผมหลักๆก็คือถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยครับผมจะซื้อที่ไทยวัสดุนะครับส่วนสีเหลืองก็จะเป็นโกลบอลเฮาส์อันนี้ก็คือหลักๆที่ผมวางแผนว่าผมจะซื้อที่ไหนอย่างเงี้ยครับยกตัวอย่างอย่างตัวนี้ครับว่าเสาเหล็กบ้านชั้นล่างนะครับยาว3 เมตรอย่างเงี้ยครับผมคำนวณมาแล้วเนี่ยต้องการใช้อยู่ที่15 ต้นนะครับความยาวทั้งหมดคูณ3ก็จะเป็น45 เมตรอย่างเงี้ยครับผมจะต้องใช้เหล็กกล่อง5 คูณ 5 หนา 2.5 มิลลิเมตรยาว6 เมตรอย่างเงี้ยครับที่ต้องซื้อนะครับพอคำนวณออกมาแล้วปั๊บเหล็กมันยาว6หารออกมาก็จะอยู่ที่ 7.5 เส้นแต่ผมต้องซื้อ8 เส้นนะครับราคาเส้นหนึ่ง 2,087 บาทก็คูณออกมานะครับแล้วก็เป็นรายการราคาสะสมไปนะครับซื้อที่ไทยวัสดุนะตรงจุดนี้นะครับซึ่งก็จะมีดีเทลค่อนข้างเยอะพอสมควรในการทำนะครับอย่างตัวอย่างของฐานรากเนี่ยนะครับชั้นล่างเนี่ยก็จะมีดีเทลเยอะเลยนะครับแล้วก็มีรายละเอียดทั้งเหล็กทั้งไม้อย่างเงี้ยครับเท่าไหร่นะครับที่เราต้องใช้นะครับก็คำนวณไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ในส่วนของบันไดชั้น2เนี่ยครับก็จะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวต้องกั้นก่อนเพราะว่าเดี๋ยวดูยากนะครับเดี๋ยวผมดึงแนวก่อนนะครับปึ๊บปึ๊บโอเคครับเอาใหม่นะครับก็อย่างเงี้ยครับบันไดชั้น2นะครับเนี่ยรายการมีอะไรบ้างนะครับแต่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรต้องซื้อกี่ตัวราคากี่ตัวหนึ่งเท่าไหร่ราคารวมเท่าไหร่ประมาณนี้จะซื้อที่ไหนอย่างเงี้ยครับผมก็จะระบุไว้วงกลมนี้คือมีการซื้อไปแล้วนะครับก็จะมีโครงสร้างพื้นชั้นบนนะครับแล้วไล่ลงมาด้วยนะครับโครงสร้างหลังคาจั่วนอร์ดิกอย่างเงี้ยครับอย่างสีเหลืองเงี้ยครับผมก็จะซื้อที่โกลบอลเฮาส์อย่างเงี้ยครับเนื่องจากว่าพอมาเปรียบเทียบราคาของไทยวัสดุกับโกลบอลเฮาส์อย่างเงี้ยมันมีบางตัวเหล็กบางตัวที่มันถูกแพงต่างกันผมก็ซื้อที่ถูกครับที่ไหนถูกก็ซื้อที่นั่นนะครับก็ว่ากันตามนั้นนะครับก็จะไล่มาเรื่อยๆนะครับกรหน้าต่างนะครับจะมีประตูหน้าต่างอะไรบ้างซื้อที่ไหนนะครับก็จะไล่มาเช่นเดียวกันนะครับอุปกรณ์ช่องแสงนะครับอันนี้เป็นกระจกเนี่ยครับผมต้องไปติดต่อช่างอีกที่หนึ่งนะครับซึ่งก็จะไม่ใช่ไทยวัสดุหรือว่าโกลบอลเฮาส์นะครับก็แบ่งไว้อยู่นะครับหลังคานะครับจุดของหลังคาก็จะมีใช้เมทัลชีทนะครับหนาเท่าไหร่ยังไงนะครับเมทัลชีทเนี่ยคือหนาที่ผมใช้เนี่ยคือหนาอยู่ที่0.25 มิลลิเมตรนะครับทั้งหลังคาแล้วก็ตัวผนังนะครับที่อธิบายในดอยิ่งในแบบเมื่อกี้ผมลืมบอกไปนะครับก็จะสั่งที่นี่นะครับที่ CC อย่างเงี้ยครับถัดมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับก็จะมีรายละเอียดงานฝ้าเพดานมีอะไรบ้างนะครับงานจั่วหลังคาปั้นลมนะครับงานผนังกั้นนี่ครับก็จะเป็นโซนของพวกสมาร์ทบอร์ดซะส่วนใหญ่นะครับในส่วนของผนังกั้นเนี่ยครับชั้น2ห้องนอน2ห้องนอน3ห้องนอน4อย่างเงี้ยครับก็จะเป็นลักษณะของใช้ผนังเบานะครับก็คือสมาร์ทบอร์ดนะครับไฟเบอร์ซีเมนต์อย่างเงี้ยครับแล้วก็โครงสร้างหลังคาลงจอดรถนะครับก็จะมีในส่วนของเหล็กนะครับจะซื้อที่ไหนนะครับเหล็กอะไรบ้างนะครับซึ่งราคาเหล็กก็ค่อนข้างแพงพอสมควรนะครับช่วงนี้นะครับแพงกว่าไม้ด้วยซ้ำตอนนี้นะครับในส่วนของสุขภัณฑ์ห้องน้ำอย่างเงี้ยครับก็จะมีพวกอุปกรณ์ต่างๆจะซื้อที่ไหนเป็นหลักตรงนี้คือยังไม่ได้ซื้อนะครับก็แบ่งไว้อยู่นะครับ
ของระบบท่อประปาตรงนี้นะครับห้องครัวนะครับก็มีการออกแบบไว้ว่าจะทำแบบลักษณะของง่ายๆนะครับใช้โครงเหล็กแล้วก็ปูแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์แผ่นพื้นอย่างเงี้ยครับจะซื้อที่ไหนนะครับระบบไฟนะครับก็จะต้องใช้ตรงไหนบ้างนะครับก็คำนวณดูจะใช้หลอดอะไรบ้างนะครับก็คิดออกมานะครับก็จะหารายละเอียดในอินเทอร์เน็ตซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ค่าแรงช่างเนี่ยครับก็จะมาตีเป็นค่าแรงช่างนะครับว่าช่างสเตจนี้จะต้องใช้จะเอาเท่าไหร่นี่ครับก็ไล่มานะครับภาพรวมทั้งหมดนะครับก็จะอยู่ที่นี่นะครับจากที่ผมคำนวณก็อยู่ที่ราคาเท่านี้ทั้งหมดนะครับทั้งวัสดุอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็ค่าช่างด้วยแต่ผมคิดว่าในความเป็นจริงเนี่ยมันจะต้องใช้มากกว่านี้แน่นอนนะครับก็เผื่อขาดไว้บวกลบสัก100,000ละกันนะครับก็จากการที่ผมคำนวณทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะตกอยู่ที่ประมาณ570,000ตรงนี้นะครับบวก100,000ไปก็จะสัก600,000 700,000ประมาณนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับว่ามันจะได้ตามนี้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวพอตอนท้ายเนี่ยผมจะมาสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับการออกแบบนะครับในเรื่องของบ้านสไตล์นอร์ดิกของผมก็จะใช้หลักการแบบนี้ครับง่ายๆเลยแบบพื้นๆนะครับเพราะว่าออกแบบเองนะครับไม่ได้มีการจ้างช่างเขียนแบบนะครับก็ยังไงฝากติดตามต่อในคลิปถัดไปด้วยนะครับขอบคุณครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปการออกแบบวางผังบ้านสไตล์นอร์ดิกของผมซึ่งผมก็ต้องบอกอีกครั้งครับว่าผมไม่ใช่สถาปนิกหรือว่าช่างมืออาชีพนะครับฉะนั้นในบางจุดที่อธิบายไปก็อาจจะมีจุดบกพร่องหรือว่าไม่ถูกต้องนะครับก็ยังไงรบกวนเพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็แสดงคำแนะนำได้เลยนะครับสำหรับในคลิปถัดไปครับเดี๋ยวผมจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องขั้นตอนการทำฐานรากนะครับซึ่งผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองมาติดตามต่อในคลิปถัดไปนะครับสำหรับในครั้งนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะครับขอบคุณครับ